ไปแล้วปลาพยูนกับนางเงือกอะไรไม่ใช่นางเงือกไม่ใช่เหรอถอน อ้าวเรียกว่านางเงือกเห็นไหมขาเนี่ยโอ้เป็นหมานูดเป็นหมานูดแมวนุชยังดีกว่าอีกขาหมูวันละนุชต้องอ่อยนิดนึงจระเข้แล้วหนูมาขี่จระเข้ดีไหมมาเที่ยวนี้ดีไหมฟ้ายืนเต้มาเที่ยวทะเลค่ะชิมูแต่งหน้าพ่อกับลูกเล่นน้ำทะเลกัน คุณแม่ไม่เล่นด้วยคุณแม่เป็นตากล้องร้องวันเกิดคุณแม่ครบ20 ปีโอ้ยแม่กำลังเป็นสาวขึ้นใหม่ครบ1 ปีเอาแล้วหนูเกิดได้ไงหน้าก็50เลยปีหน้า50ปีหน้าจะ50ได้ไงป้าแม่เพิ่ง47เองโอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วมันไม่ใช่ลูกแม่อายุ30 กว่า17ลูก17ออกไปเที่ยวเหรอแค่นี้แล้วนะบ๊ายบาย